สวัสดีครับติ่งเทวายครับมีหลายคนสอบถามมานะครับว่า BYD เนี่ยมันรองรับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto หรือเปล่านะครับรถที่อยู่ในจีนเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารถในจีนตามปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแอปพลิเคชันของเขาเองนะครับในการแชร์สกรีนแชร์หน้าจอจาก Android ไปยังหน้าจอของเขาแต่ว่าการรองรับ Apple CarPlay หรือ Android Auto เนี่ยจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำให้รถของคุณเนี่ยสามารถรองรับ Apple CarPlay ได้หรือ Android Auto ได้นะครับอุปกรณ์เสริมที่เราจะใช้กันในวันนี้เนี่ยผมต้องขอบคุณทาง CarLinkKit นะครับที่อุตส่าห์ส่งเจ้าดองเกิลตัวนี้มาให้ทดสอบนะครับการแกะกล่องง่ายๆของเจ้าดองเกิลตัวนี้ภายในกล่องก็แทบจะไม่มีอะไรนะครับก็มีดองเกิลมาแล้วก็มีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับมีเท่านี้เดี๋ยวเราก็เอาดองเกิลตัวนี้มาทดสอบในเจ้า BYD ถางรุ่นปี 2022 นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับเริ่มต้นด้วยการลงแอปพลิเคชันนะครับเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า AutoKit.apk นะครับทุกคนสามารถสแกน QR Code ด้านข้างนี้หรือกดในลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้จะรองรับ Android เวอร์ชัน 4.4 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นทุกคนก็ย้ายไฟล์ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าถ้าเกิดใช้คอมพิวเตอร์ดาวน์โหลดแต่ต้นอยู่แล้วเนี่ยก็ให้เตรียม USB Thumb Drive นะครับแล้วก็ให้ format USB Thumb Drive เป็น format FAT32 หรือ EXFAT ก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็ copy ไฟล์ AutoKit.apk เนี่ยไปไว้ใน USB Thumb Drive นะครับเราจะเอา Thumb Drive เนี่ยไปเสียบเข้ากับตัวรถของเราเพื่อทำการลงแอปพลิเคชันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมาเปลี่ยนภาษา UI ตัวนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับก็ให้มาที่ D-Link นะฮะ D-Link แล้วมาตัวขวาสุดนะขวาสุดตัวนี้นะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ให้มาที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเมนูภาษานะครับให้จำคำว่าจงเหวินไว้อันนี้ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับแตะเข้าไปแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับกดยืนยันด้านซ้ายตอนนี้ระบบก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับไปหน้าโฮมก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วคราวนี้เราก็ใช้เจ้า USB dongle ที่มันมีถือมานะครับก็สังเกตก่อนเลยนะครับว่ามันจะต้องเป็นช่อง USB ที่มีสัญลักษณ์ USB นะครับไม่ใช่แค่ชาร์จอย่างเดียวถ้าเป็น USB สามารถเชื่อมต่อได้นะฮะเพื่อที่จะไปลงแอปพลิเคชันนะครับเสียบเข้าไปแล้วนะครับให้เราไปที่แอปพลิเคชัน Utility File Manager นะครับใน File Manager เนี่ยให้เราแตะที่ USB นะครับอันนี้ก็เป็น Thumb Drive ที่ผมเสียบเข้าไปแล้วเราก็รัน AutoKit นะครับกด Allow Install นะครับเมื่อ Install เสร็จแล้วให้เราเปิดนะฮะมันก็จะขออนุญาตพวกการเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ Location แล้วก็การเขียนบันทึกไฟล์และก็ไมโครโฟนนะครับคราวนี้มีเวอร์ชันใหม่ก็กดอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับกด allow install upgrade เรียบร้อยแล้วนะฮะกด open อีกรอบขั้นตอนแรกสุดเลยเราต้องเข้าไปดูก่อนนะครับว่ามัน detect เจออุปกรณ์ทุกอย่างหรือเปล่ามันก็จะถามว่าให้อนุญาตเจ้า AutoKit เนี่ยให้ access ตัวแพดหรือเปล่านะฮะหรือตัวจอนี้หรือเปล่าเรากดโอเคนะครับก็จะเห็นได้ว่าทั้ง3จุดเนี่ยมัน work โอเคนะครับเราย้อนกลับไปแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าตัวหนึ่งนะฮะใน Advanced Setting เนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยนะฮะว่า OEM ให้เป็น BYD แล้วมันจะมีความแตกต่างยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็พร้อมในการเชื่อมต่อแล้วนะฮะเราก็จะเริ่มทำการเชื่อมต่อโดยใช้เจ้าดองเกิลตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปในช่องเดิมกับที่เราเสียบThumb Driveนั่นแหละเมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะฮะก็มาที่ detection ใหม่อนุญาตนะครับกดอนุญาตคลิกโอเคให้เปิด AutoKit เวลาเราเสียบกล่องหรือเปล่ากดอนุญาตไว้ก็ได้นะฮะถ้าเราใช้ประจำนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะ
เราจะเห็นด้วยว่าตัวกล่องมันขึ้นมาแล้วนะครับพอกล่องขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เรามาเช็คตรง Recheck Update มันก็จะบอกว่าเราอัปเดตไปแล้วกล่องตัวนี้ก็อยู่ในเวอร์ชันล่าสุดด้วยเหมือนกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแล้วเราจะเชื่อมต่อยังไงนะให้เรามาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อโดยใช้บลูทูธนี่แหละเข้าไปที่บลูทูธนะฮะเชื่อมต่อคาคิดแล้วก็อย่าลืมเปิด Wi-Fi ทิ้งไว้ด้วยนะครับพอเชื่อมต่อคาคิดแล้วเนี่ยเรียบร้อยครับตอนนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าเรากำลังใช้อันนี้กำลังชาร์จด้วยนะอันนี้ชาร์จไวเลสไปด้วยเรากำลังใช้ Apple CarPlay กับหน้าจอของ BYD นะครับที่เราทำการเซตติ้งในส่วนที่เป็น OEM Setup เมื่อกี้เราจะได้เห็นว่าตัวแอปตรงนี้แทนที่จะเป็นรูปรถนะฮะก็จะกลายเป็นรูป BYD แทนพอเรากด BYD มันก็จะไปหน้าหลักหรือว่าเป็นการควบคุมจอหลักของมันนั่นเองแต่เราก็สามารถกลับไปที่ AutoKit ได้ทุกเมื่อนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อแล้วเราสามารถใช้ Apple Map ได้แล้วนะตอนนี้อันนี้เป็น Apple Map แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยใช้ Wi-Fi นะฮะก็คือเป็น Wireless CarPlay นั่นเองนะจะเห็นได้ว่ามันก็ติดมือใช้ได้นะเนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ Setting ตรงนี้ก็เป็น Setting ทั่วไปของ Apple CarPlay แต่ว่ามันจะไม่มีการเล่น YouTube Netflix อะไรพวกนี้ฮะอันนี้จะเป็น Basic Apple CarPlay นะเพลงก็จะมีตามนั้นนะครับโหนี้มีใครรู้จักไหมครับฉลอง20 ปีเจเจตรินนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของ Apple CarPlay คราวนี้เรามาดูกันว่าถ้าเป็น Android Auto จะเป็นหน้าตาอย่างไงนะครับวิธีปิดก็ง่ายๆนะผมก็ปิดบลูทูธไปเลยแล้วกันแล้วก็ปิด Wi-Fi ไปด้วยพอปิดไปแล้วเนี่ยมันก็ขาดการเชื่อมต่อแล้วนะฮะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Android Auto จะเป็นอย่างไรบ้างฮะให้เราแพร์กับ Auto Car Kit นะครับเรียบร้อยนะ Connect แล้วก็อย่าลืมเปิด Wi-Fi ทิ้งไว้ด้วยนะครับก็จะเป็น Android Auto แบบ Wireless นะฮะถ้าทุกคนสังเกตตัวนี้ก็จะเป็น BYD D-Link นะอันนี้ผมวางโทรศัพท์ชาร์จแล้วไร้สายนะฮะก็จะเป็น BYD แล้วก็ D-Link โลโก้จะแตกต่างกันนะครับอันนี้คือ OEM โลโก้ที่เราเลือกไปเมื่อกี้แล้วทีนี้เราก็สามารถใช้ Google Map บนตัวนี้ได้นะครับสรุปก็คือใช้งานได้ตามปกตินะครับสามารถใช้งาน Google CarPlay ได้เช็ค SMS ต่างๆนานาได้นะครับสถานะอะไรทุกอย่างก็จะมาจากโทรศัพท์มือถือนั่นเอง Setting และการตั้งค่าต่างๆก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะอย่างเช่นเวลาเรากดบางคอมมานด์บาง Setting เช่น See More in Phone App กดแล้วเนี่ยมันก็จะมารันบนโทรศัพท์มือถือนะครับมันก็จะบอกแล้วว่า Connect Car คือ BYD เพราะว่าเราไปเซต OEM ไว้แล้วว่าเป็น BYD ตั้งแต่ต้นนะครับเจ้ากล่องนี้ก็คอนเฟิร์มว่าสามารถใช้งานได้กับ BYD รุ่นที่ส่งออกไปจากจีนโดยตรงเลยไม่ว่าจะเป็นส่งไปที่สปป.ลาวเนี่ยฮะมีคนใช้กันเยอะมากก็คอนเฟิร์มนะครับว่าสามารถใช้เชื่อมต่อแล้วก็ใช้งาน Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะฮะอันนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหมวดนะครับนั่นก็จะเป็นการเชื่อมต่อโดยใช้ iPhone เนี่ยเป็น Mirror นะฮะแต่ว่า Mirror เนี่ยยังเป็นเทสฟังก์ชันอยู่นะครับแล้วก็ยังต้องใช้ USB ในการเชื่อมต่อนะฮะถ้าเป็น Mirror ปุ๊บเราก็คือเสียบสาย USB เข้ากันกับ iPhone นะครับเราก็จะมี iPhone อยู่บนรถเลยนะครับแต่ว่า Screen Mirror เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่สามารถทัชได้นะฮะคือทัชเนี่ยคุณยังจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือในการแตะอยู่นะแต่คราวนี้คุณก็จะมีเหมือนกับมี iPhone ขนาดใหญ่บนรถของคุณนะครับอันนี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่ใช้ในการวิวอย่างเดียวนะในการดิสเพลย์นะอันนี้
ก็เจ๋งใช้ได้เหมือนกันนะครับครับเป็นไงครับหลังจากได้ชมสรุปแล้วเนี่ยเจ้าดองเกิลตัวเล็กๆตัวนี้สามารถทำให้ BYD ถางรุ่นปี 2022 คันนี้เนี่ยรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับซึ่งผมถือว่าเจ้าแกดเจ็ตตัวนี้เนี่ยเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายได้นะครับสำหรับเจ้าดองเกิลตัวนี้จะเหมาะกับรถที่ใช้จอ Android รุ่นเก่าๆที่ยังไม่รองรับ Apple CarPlay หรือ Android Auto แต่ว่าสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันได้นะครับแล้วก็มีพอร์ต USB ซึ่งการตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันเนี่ยจะใช้งานกับดองเกิลได้ไหมนะครับก็คือลงแอปพลิเคชันไปแล้วเนี่ยเราต้องไปเช็คว่า decoder ทำงานนะครับไมโครโฟนทำงานแล้วก็เห็นช่อง USB นะครับในแท็บ detection ใน setting นั่นเองนะครับก็ลองไปลงแอปแล้วลองเช็คดูก่อนนะครับว่าทั้ง3ช่องเนี้ยมันเขียวหมดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับอย่างเช่นน้องแมวในจีนนะฮะผมลงแอปไปแล้วแต่พอเราเข้าไปดูใน setting นะครับแล้วก็แตะที่ detection ผมเห็นได้ว่าของน้องแมวในจีนเนี่ยเขาไม่เปิดพอร์ต USB ให้ใช้สำหรับ device อื่นนะครับใช้ไม่ได้นะก็เลยอดไปนะครับแต่ของที่ไทยเนี่ยรองรับอยู่แล้วแต่ต้นนะครับก็ต้องขอบคุณทางคาลิงคิดอีกครั้งนะครับที่อุตส่าห์ส่งดองเกิลมาให้ทดลองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเกิดชอบนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมานะครับขอบคุณมากเลยครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ